Wonder Warehouse มาสอนปักลายเส้นเป็นคนแบบง่ายๆเลยนะคะกับลายแถมฟรีวาเลนไทน์ลายนี้เลยค่ะเราเริ่มจากแพทเทิร์นฝั่งน้องผู้หญิงก่อนนะคะเราพับแพทเทิร์นเป็นขนาดเล็กๆแล้วสอดไปในถุงผ้าวางตำแหน่งที่ต้องการแล้วใช้ปากกาหมึกล่องหนล่องลายตามได้เลยนะคะแล้วก็ใส่สะดึงให้เรียบร้อยค่ะเราอยากปักเสื้อของน้องผู้หญิงให้เป็นสีเหลืองทึบนะคะและใช้เทคนิค Satin Stitch นะคะก็คือปักเป็นเส้นโครงแบบนี้ก่อนจากนั้นปักเป็นเส้นที่เรียงชิดติดกันทั้งหมดนะคะจนเต็มพื้นที่ได้เป็นเสื้อเหลืองแบบนี้ค่ะส่วนที่เหลือลายเส้นสีดำทั้งหมดนะคะเราปักด้วยเทคนิค Back Stitch หรือด้นถอยหลังค่ะวิธีการก็คือปักล้ำไปข้างหน้า1ช่อง Stitch นะคะแล้วก็ปักย้อนมาที่จุดเริ่มต้นของเส้นปักลงก็ได้เป็นเส้น Stitch สั้นๆแบบนี้นะคะก็คือปักเส้นนี้นะคะต่อกันเรื่อยๆจนครบทั้งเส้นค่ะส่วนตาก็ปักเป็นเส้น Stitch สั้นๆ1เส้นนะคะส่วนเส้นที่เหลือก็คือปักด้วยเทคนิคนี้ทั้งหมดเลยนะคะแป๊บเดียวก็เสร็จเลยค่ะส่วนผู้ชายเหมือนกันเลยนะคะกางเกงปักด้วย Satin Stitch สีฟ้าแล้วก็ปักเส้นสีดำทั้งหมดด้วยเทคนิค Back Stitch ค่ะพอปักเสร็จออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะถ้าถอดสะดึงออกแล้วก็จะได้เป็นถุงผ้าคู่พร้อมให้เป็นของขวัญวันวาเลนไทน์ปีนี้เลยค่ะ